สวัสดีค่ะสัปดาห์นี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะแล้วก็วันนี้เราก็มีเมนูอาหารเด็ดๆที่ทำง่ายและอร่อยเช่นเคยมาฝากเพื่อนๆนะคะเมนูที่จะแนะนำเพื่อนๆในวันนี้ก็คือไก่ทอดโคกนะคะเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบทั้งหมดกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรมั่งวัตถุดิบของเราก็จะมีปีกกลางไก่ค่ะน้ำโค้กหรือว่าเราจะใช้เป๊ปซี่ก็ได้นะคะซอสปรุงรสหรือว่าซอสถั่วเหลืองค่ะพริกไทยป่นน้ำมันสำหรับทอดค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะปีกกลางไก่ของเรานี่ก็คืออันนี้เราหมักเรียบร้อยแล้วก็คือนำซอสปรุงรสหรือซอสถั่วเหลืองแล้วก็พริกไทยป่นมาหมักกับปีกกลางไก่นะคะแล้วก็พอหมักไว้ประมาณสัก10 ถึง 20 นาทีถ้ามีเวลามากก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะถ้าเราไม่มีเวลาก็ประมาณ10 นาทีก็ได้ค่ะเพื่อให้เครื่องปรุงทั้งหมดเข้าในเนื้อไก่หรือว่าปีกไก่นะคะพอเราหมักเรียบร้อยแล้วตอนนี้เรามาเริ่มขั้นตอนการทอดกันเลยนะคะเดี๋ยวเราเปิดแก๊สนะคะแล้วก็ใส่น้ำมันรอให้น้ำมันร้อนนะคะแล้วก็เอาปีกกลางไก่ลงไปทอดตอนนี้น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็มาเอาปีกไก่ลงไปทอดเลยเราใช้ไฟประมาณปานกลางนะคะไม่ต้องใช้ไฟแรงมากเพราะว่ามันจะทำให้ไหม้ก่อนสุกเดี๋ยวข้างในมันจะยังไม่สุกมันจะแดงๆเราใช้ไฟปานกลางพอทอดให้สุกทีละด้านนะคะพอด้านหนึ่งเริ่มเหลืองแล้วเราค่อยกลับอีกด้านหนึ่งขึ้นมาเวลาที่เราทอดใจเย็นๆนะคะทอดไปเรื่อยๆพอไก่เริ่มเหลืองแล้วเราก็กลับอีกด้านหนึ่งเนื้อไก่ก็เริ่มสุกแล้วนะคะก็เบาแก๊สลงนิดนึงตอนนี้ไก่ก็สุกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราตักขึ้นจะให้มันเสด็จน้ำมันกันเดี๋ยวปิดแก๊สก่อนอันนี้ก็ไก่ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนน้ำมันนี่คือเราเทออกไปนะคะแล้วก็เราจะได้ใช้กระทะทำเป็นไก่ทอดโคกขั้นตอนต่อไปก็คือเอาโคกมาทอดกับปีกไก่นะคะพอเราเอาโคกใส่กระทะแล้วก็เราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆให้โคกเหลือประมาณครึ่งหนึ่งของถ้วยที่เราใส่ไปเมื่อกี้นะคะแต่ถ้าเราเอาไก่กับโคกใส่พร้อมกันมันก็จะเหมือนไก่ต้มโคกบางคนไม่ชอบแฉะแต่บางคนชอบแบบพอเคลือบให้มันกำลังพอดีอะค่ะตอนนี้โคกก็เหลือครึ่งหนึ่งของที่เราเทใส่กระทะเมื่อตะกี้นะคะพอเหลือประมาณแค่นี้ค่ะแล้วก็นำไก่ที่ทอดไว้ลงไปเลยเคี่ยวไปจนน้ำโคกเกือบจะแห้งเลยนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบเยิ้มๆหน่อยก็ไม่ต้องให้มันแห้งมากนะคะโอเคแค่นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะปิดแก๊สเลยเสร็จเรียบร้อยพร้อมจะเสิร์ฟใส่จานละตอนนี้เราก็ตักใส่จานพร้อมที่จะเสิร์ฟนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเมนูไก่ทอดโคกค่ะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงโอ้ยไก่เยิ้มๆร้อน อ
อร่อยค่ะ เดี๋ยวเรียกผู้ช่วยกล้องมาช่วยชิมนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงมาเลย สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยตากล้องครับเดี๋ยวมาลองชิมไก่ดูนะครับ ร้อน ร้อน รสชาติ อร่อยครับ หวานกลมกล่อมไหมคะ ใช่ครับกล่องเลย แล้วเนื้อนุ่ม น้ำเดียว นุ่มหรือไม่นุ่ม นุ่มมาก โอเคค่ะ ก็ฝากเมนูไก่ทอดโค้กด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ